ลองใช้ Auto Lane Change ช่วงกำลังจะขึ้นสะพานนะครับรถคันนี้จะวิ่งได้ถึง750กิโลเมตรเลยนะครับตอนนี้ทางด้านหน้าเนี่ยจะได้ยินเสียงระบายอากาศนะครับแล้วก็จะมีเสียงคอมแอร์ออกมาดูผ่านกล้องจับความร้อนเราจะเห็นได้เลยว่าแอร์ออกมาจากตำแหน่งไหนบ้างนะครับแบตเตอรี่ 72% กำลังไฟเนี่ยกลับขึ้นมาที่160กิโลวัตต์แล้วนะครับโอ้โหสวยเลยนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่บน X เผิง X9 นะครับวันนี้เดี๋ยวพาลองขับใช้งานระบบต่างๆของตัวรถแล้วก็ดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับรวมถึงที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวพาไปชาร์จดูด้วยนะครับอาจจะไม่ได้รีวิวให้ดูได้ครบทุกส่วนนะครับเพราะว่ามีเวลาค่อนข้างจำกัดเราต้องคืนรถภายในช่วงเย็นแล้วผมเลือกที่จะไปขับดูการใช้พลังงานรวมถึงการชาร์จมันก็จะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับวันนี้ยังไม่มีถุงปูนมาบรรทุกด้วยนะครับก็ดูเป็นแบบขับคนเดียวไปก่อนนะครับวันนี้มาคนเดียวเดียวเชงไม่ได้มาด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราออกเดินทางกันเลยครับลองใช้ Adaptive Cruise Control ในเมืองช่วงรถติดนะครับอันนี้เราใช้งานร่วมกับ Lane Centering ซึ่งจะควบคุมพวงมาลัยให้เราด้วยช่วงที่เป็นเส้นถนนไม่ชัดเนี่ยอันนี้เราจะต้องคอยประคองพวงมาลัยไว้นะครับเมื่อกี้เขาก็จะมีหักซ้ายขวาไปบ้างแต่ช่วงที่ชะลอความเร็วเนี่ยผมว่าเบรกหนักไปนิดนึงนะครับยังไม่ค่อยสมูทบนหน้าจอกลางก็มีทั้งความเร็วแล้วก็สัญลักษณ์การเปิดใช้งานระบบต่างๆไว้ให้เราเห็นด้วยเหมือนกันเลยกับจอด้านหน้าคนขับนะครับตอนนี้ใช้ LCC อยู่แล้วก็เซตความเร็วไว้ที่65กิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้ก็บอกจำกัดความเร็วที่20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราจะเห็นภาพจำลองได้รอบคันเลยนะครับเพราะว่าเขามีใช้กล้องจากรอบคันเนี่ยถ่ายสภาพแวดล้อมรอบๆไว้ทั้งหมดบางคันจะมีแค่ด้านหน้านะครับเราก็จะเห็นแค่รถทางด้านหน้าเท่านั้นนะครับแต่ใน X เผิงเนี่ยเห็นรอบคันเลยนะครับและภาพก็คมชัดมากด้วยนะที่ผมซูมดูตอนนี้นะครับการทัชสกรีนต่างๆก็ทำได้ลื่นมากช่วงที่รถคันด้านหน้าออกตัวไปเนี่ยเขาไม่ได้บอกให้ผมแตะคันเร่งเลยนะบางคันเวลาเราใช้ stop and go แล้วจอดนานๆนะครับพอคันหน้าเคลื่อนที่ไปเนี่ยเราต้องแตะคันเร่งใหม่แต่ใน X เผิงนี้ไม่ต้องแตะคันเร่งเลยนะครับขนาดว่าเป็นกลางวันนะครับตัวรถเขาก็เห็นไฟเบรกของรถที่อยู่ด้านหน้าของแต่ละคันเนี่ยผมซูมให้ดูนะเราจะเห็นว่ารถเขาดีเทคเจอทั้งไฟเบรกหรือว่าถ้ามีคันไหนเปิดไฟเลี้ยวนะครับก็จะขึ้นว่ารถคันนั้นเปิดไฟเลี้ยวเหมือนกันนะรถเมย์ข้างหน้านะครับเขาเปิดไฟเลี้ยวอยู่เนี่ยก็จะเห็นด้วยนะครับว่าเป็นไฟเลี้ยวกระพริบอยู่ระยะห่างจากรถคันด้านหน้าเนี่ยสามารถปรับได้5ระดับนะครับแล้วก็เวลาที่เราปรับระยะห่างเนี่ยจะโชว์เฉพาะจอด้านหน้าคนขับที่ตรงนี้จะไม่โชว์ด้วยนะครับการปรับเพิ่มลดความเร็วเนี่ยก็หมุนที่ลูกกิ้งทางด้านซ้ายถ้าหมุนเบาๆนะครับทีละสเต็ปเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นทีละ1กิโลเมตรต่อชั่วโมงสังเกตที่ตัวเลขตรงนี้นะครับถ้าผมปัดขึ้นเร็วๆเนี่ยจะไปทีละ5ผมลองจับเวลาดูนะครับเราน่าจะจอดมานาทีกว่านะแต่ว่ากดจับเวลาช้าไปนะครับอันนี้ก็ยังเคลื่อนตัวให้เองนะครับไม่ได้มีข้อความขึ้นมาบอกว่าให้เราแตะคันเร่งเพื่อเคลื่อนไปข้างหน้านะเทียบความเร็วบนหน้าจอรถกับ GPS นะครับตอนนี้เราใช้งาน Adaptive Cruise Control ที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน GPS จะอยู่ประมาณ96ถึง97กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลองใช้งานระบบ X Pilot นะครับซึ่งก็คือ Adaptive Cruise Control กับ Lane Centering วิธีใช้งานเนี่ยเรากดที่ก้านเกียร์2ครั้งนะครับสัญลักษณ์ LCC ตรงนี้ขึ้นมาก็คือเขาช่วยควบคุมพวงมาลัยด้วยนะครับก่อนหน้านี้ที่ได้ลองใช้งานให้ดูในเมืองไปนิดหน่อยนะครับ
ผมรู้สึกว่าเวลาที่มีรถแทรกเข้ามาเนี่ยการเบรกของเขาเนี่ยมันจะแรงไปหน่อยนะครับมันจะมีอาการหน้าทิ่มอยู่นิดๆแล้วก็ในคันนี้มีระบบออโต้เลนเชนจ์ด้วยนะครับช่วยเปลี่ยนเลนให้เราด้วยเปิดไฟเลี้ยวบนหน้าจอคนขับเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับว่าสามารถเปลี่ยนเลนได้ก็จะเป็นรูปบล็อกเลนขึ้นมาเดี๋ยวลองดูหน้าจอกลางอีกทีนะครับหน้าจอกลางเนี่ยเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวจะมีกล้องด้านข้างขึ้นมานะครับทำให้บังแล้วก็กดให้เล็กลงได้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับว่าสามารถเปลี่ยนเลนออกไปได้ในบางสถานการณ์เนี่ยถ้ายังเปลี่ยนเลนไม่ได้เขาก็จะมีข้อความขึ้นมาเตือนบอกเรานะครับผมลองกดเปิดไฟเลี้ยวตรงนี้ระหว่างที่เขาเจอรถบรรทุกเขาก็ยังไม่เลี้ยวให้นะครับบอกว่าไม่แนะนำให้เปลี่ยนเลนตรงนี้ผมลองกดเปลี่ยนเลนใหม่ดูนะครับการเปลี่ยนเลนของเขานี่ทำได้สมูทดีนะครับใช้งานได้ง่ายด้วยตอนนี้ลองเซตระยะห่างจากรถคันหน้าไว้ที่ระดับ5ที่ความเร็วประมาณตอนนี้ค่อยๆชะลอความเร็วลงมานะครับเนี่ยผมรู้สึกว่าการชะลอความเร็วของเขาอ่ะเหมือนว่าเราแตะเบรกหนักไปหน่อยนะครับการชะลอของเขามันยังไม่ค่อยสมูทเราจะรู้สึกได้เลยว่ารถจะวิ่งเข้ามาให้ใกล้คันหน้าก่อนถึงจะเริ่มชะลอความเร็วนะครับอันนี้ระดับ5ทีนี้ผมลองเปลี่ยนเป็นระดับ1รถก็จะขับเข้าไปใกล้ขึ้นนะครับระดับ1ที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะเว้นห่างอยู่ประมาณน่าจะสัก2คันรถกว่าๆนะครับแล้วก็พอเราเพิ่มระยะห่างเนี่ยพอเรากดเพิ่มระยะห่างปุ๊บความรู้สึกมันจะเหมือนว่าเราแตะเบรกนะครับให้ทิ้งระยะห่างจากคันหน้าแล้วก็หน้าจอเนี่ยเอาแสงขึ้นสุดแล้วด้วยนะครับผมว่าแสงหน้าจอเนี่ยพอเจอแดดแรงๆมันยังไม่สว่างเท่าที่ควรนะครับแต่ถ้ามีฟิล์มช่วยผมว่าน่าจะดูดีขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้แดดเข้ามาเต็มๆเลยทำให้รู้สึกว่าความสว่างของหน้าจอมันน้อยไปนิดนึงนะครับผมจะลองใช้ Auto Lane Change ช่วงกำลังจะขึ้นสะพานนะครับก็ใช้งานได้แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นโค้งต่อเลยเราดูทั้งการใช้ Auto Lane Change แล้วก็เข้าโค้งของตัว LCC นะครับก็ใช้ได้เลยนะช่วงเข้าโค้งเนี่ยพอดีว่าเราเซ็ตความเร็วไว้ที่100นะครับแล้วมันเป็นช่วงลงสะพานผมเลยรู้สึกถึงการที่เขาพยายามชะลอความเร็วให้มันไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเมื่อกี้จะเห็นแถบรีเจนขึ้นเป็นสีเขียวด้วยนิดนึงลองเปลี่ยนเลนตรงเส้นทึบนะครับเขาจะเปลี่ยนให้ไหมถ้าเส้นทึบนี้ไม่เปลี่ยนเลนให้นะครับก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกด้วยว่าไม่เหมาะสมเดี๋ยวผมลองเปิดอีกทีนึงไม่เหมาะสมสำหรับการเปลี่ยนช่องทางเข้าไปชั่งน้ำหนักดูหน่อยนะครับวันนี้ขับคนเดียวนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีบรรทุกถุงปูนมาด้วยก็จะทดลองให้ดูเท่าที่มีเวลาพอนะครับอาจจะเป็นการขับเพื่อดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานดูระบบช่วยขับรวมถึงการชาร์จนะครับน้ำหนักรวมอยู่ที่ 2,690 กิโลนะครับพอดีว่าด้านหลังเนี่ยรถบรรทุกเขาขับขึ้นมาพอดีทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาตามสเปคแล้วน้ำหนักตัวรถเปล่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.6 ตันก็รวมคนขับไป1คนนะครับแล้วก็อุปกรณ์กล้องอีกนิดหน่อยก็เมื่อกี้ก็อยู่ประมาณ 2,690 นะครับเส้นทางที่ขับวันนี้ผมก็ขับขึ้นมาบนมอเตอร์เวย์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขับไปถนนสายเอเชียไปทดสอบการใช้พลังงานนะครับเป็นเส้นทางประจำที่เราเอาไว้ทดสอบเวลาขับไปเชียงใหม่ก็จะได้เอาไว้เทียบกันได้เลยนะหากว่ามีโอกาสได้นำมารีวิวขับกรุงเทพเชียงใหม่นะครับเทียบกันระหว่างครั้งนี้ไม่ได้บรรทุกน้ำหนักแล้วก็คราวหน้าก็บรรทุก200กิโลนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 35% นะครับก็ระหว่างทางเดี๋ยวพาลองแวะชาร์จตู้ต่างๆดูนะครับ
ข้อดีของรถคันนี้ก็คือเป็นสถาปัตยกรรม800โวลต์ใช้งานกับตู้ชาร์จในไทยเนี่ยก็เรียกว่าได้รับกำลังไฟนี่แทบจะสูงสุดของตู้เลยนะครับแล้วก็สเปค DC Fast Charge ของคันนี้อยู่สูงถึง330กิโลวัตต์จริงๆเนี่ย330กิโลวัตต์เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปชาร์จให้มันแรงขนาดนั้นก็ได้นะครับเราไปชาร์จกับตู้แค่พวก150หรือ180กิโลวัตต์มันก็เร็วพอแล้วนะแล้วพอสเปคของคันนี้เป็น330กิโลวัตต์ใช่ไหมครับถ้าเราไปชาร์จกับแค่150หรือ180เนี่ยมันแค่แบบครึ่งหนึ่งของสเปคเขาที่เขารองรับได้ข้อดีคือถ้าเราชาร์จคนเดียวนะครับเราจะได้กราฟการชาร์จที่นิ่งยาวๆเลยตอนนี้ขับมาถึงถนนสายเอเชียแล้วนะครับคันนี้เนี่ยที่ 80% เขายังรับกำลังไฟได้สูงถึง160กิโลวัตต์นะครับแปลว่าถ้าเราไปชาร์จกับตู้ Elex 150กิโลวัตต์เนี่ยตั้งแต่แบตน้อยๆก็สามารถชาร์จยาวๆจนถึง 80% แล้วก็ยังรับ150กิโลวัตต์ได้นะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเราลองระบบช่วยจอดนะครับกดที่ตรงนี้เขาก็จะสแกนเจอช่องจอดในหน้าจอเนี่ยเขาเจอหมอนรองล้อด้วยนะครับขึ้นมาเป็นรูปแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมเลือกจอดที่ตรงกลางตรงนี้ดีกว่าเราเหยียบเบรกนะครับเลือกช่องจอดแล้วก็กดเริ่มออโต้พาร์คเขาก็จะให้เราปล่อยเบรกจะมีข้อมูลขึ้นบอกนะครับขับไปต่ออีกกี่เมตรระหว่างนี้เราก็ดูที่กล้องนะครับกล้องรอบคันแล้วก็สังเกตรอบๆข้างนะเผื่อมีอะไรผิดปกติจะได้รีบเหยียบเบรกให้ทันนะครับการถอยจอดทำได้สมูทนะครับมีคนเดินมาอันนี้ก็เห็นขึ้นมาในกล้องนะครับเรียบร้อยแล้วจอดได้เร็วมากนะครับเนียนด้วยจุดที่จอดนี้เขาดันเห็นเป็นเส้นถนนนะครับก็เป็นรถรอบๆคันเราตอนนี้แล้วก็มีพนักงานนะครับเจ้าหน้าที่ของปั๊มน้ำมันเดินอยู่ตรงนี้ด้านหน้าที่มีรถขับผ่านนะครับจะเห็นก็ต่อเมื่อวิ่งมาผ่านตรงหน้ารถเราละพอเป็นรถ MPV นะครับหรือรถตู้เนี่ยแล้วมีเบาะแถวกลางเนี่ยที่เหมือนโซฟามาขนาดนี้นะครับเวลาเราจอดแวะปั๊มหรืออะไรเนี่ยก็มานั่งที่ด้านหลังได้สบายๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ยผมซื้อข้าวมากินก่อนที่เราจะทดสอบต่างๆนะหรือว่าเวลาเราไปจอดชาร์จเนี่ยระหว่างที่ชาร์จก็มานั่งหรือนอนรอที่เบาะแถวกลางได้สบายๆเลยนะครับนี่เบาะก็มีทั้งเป่าลมเย็นเบาะอุ่นมีเบาะนวดนะครับใครชอบนวดก็เลือกไปนะครับเราสามารถกดเลือกโหมดการนวดได้ที่ตรงปุ่มตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องไปเข้าหน้าจอแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้านะครับอยากนอนสบายๆหรือจะกดโหมดที่เปลี่ยนให้เป็นgravity ได้เลยนะครับตัวเก้าอี้ด้านหน้าเขาก็จะเลื่อนไปนะครับสำหรับคันนี้มันไม่ได้มีโต๊ะที่ติดมาตรงนี้นะที่เราจะเปิดขึ้นมาได้จะต้องใช้พื้นที่ของที่เป็นโต๊ะที่ติดอยู่กับด้านหน้านะครับนี่ผมกดให้เป็นนอนละเนี่ยระหว่างเราไปจอดชาร์จนะครับนอนรอสบายเลยนะแต่คันนี้ชาร์จเร็วอาจจะนอนรอแป๊บเดียวแล้วก็ต้องรีบไปเอาหัวชาร์จออกนะครับกดอีกปุ่มเดียวก็กลับไปตำแหน่งเดิมนะครับถ้าเวลาที่เราต้องการจะใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าโต๊ะกินข้าวเนี่ยจะต้องเคลื่อนที่ให้ขึ้นไปใกล้กับเบาะข้างหน้าหน่อยนะครับอันนี้ในกล้องน่าจะเห็นโผล่มาอยู่นิดนึงนะครับเป็นโต๊ะที่เราต้องพับออกมาจากเบาะหน้าก็จะมีทั้งคู่นะครับมีโต๊ะอยู่ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาถ้าเป็นฝั่งผู้โดยสารเนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นฝั่งคนขับแล้วคนขับตัวเตี้ยแบบผมนะเขาจะต้องเลื่อนเบาะขึ้นไปข้างหน้าตัวโต๊ะเนี่ยมันก็อาจจะไกลกันสักหน่อยกับคนนั่งด้านหลังนะครับแต่กลับกันนะครับถ้าคนนั่งที่ตัวสูงและขายาวก็จะต้องเลื่อนเบาะมาข้างหลังตัวโต๊ะก็จะใกล้กับตัวเก้าอี้ด้านหลังนะครับทีนี้มันจะมีผลตอนที่เวลาเรากดปรับให้เป็น
เบาะนอนแบบเมื่อกี้นะครับคือเขาจะต้องมีระยะเพียงพอนะอย่างเช่นเมื่อกี้พอผมกดให้เปลี่ยนเป็นนอนเนี่ยเขาก็จะเลื่อนเบาะข้างหน้าขึ้นไปนิดนึงแต่ถ้าเบาะคนขับเนี่ยเขาเลื่อนมาข้างหลังแล้วระยะมันไม่พอเนี่ยก็จะเปลี่ยนให้เป็นในรูปแบบที่นอนแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับก็อาจจะต้องให้คนขับเนี่ยเลื่อนขึ้นหน้าไปนิดนึงนะครับกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญคือคันนี้มีตู้เย็นมาด้วยนะเราก็มีน้ำเย็นๆนะครับหรือว่าใครชอบน้ำอะไรเราก็พกติดรถไว้ได้เลยนะตู้เย็นเนี่ยก็สามารถเซตให้ทำงานได้สูงสุดถึง24 ชั่วโมงเลยนะครับถึงแม้เราจะจอดรถดับเครื่องไว้ตู้เย็นก็ยังคงทำงานอยู่อุณหภูมิที่เซตได้เนี่ยก็คือ0 ถึง 50 องศานะครับจะยังไม่ได้เย็นขนาดที่ตั้งให้ติดลบให้น้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งนะครับแล้วก็เนี่ยผมนั่งกินข้าวมาแป๊บหนึ่งนี้นะครับแล้วก็อุณหภูมิภายนอกวันนี้น่าจะประมาณ35 องศาตัวแอร์ที่ตอนแรกผมว่ามันปรับทิศทางไม่ได้แบบนี้ที่มันเป็นช่องแอร์ลงมานะครับปรากฏว่าเย็นดีนะครับมันเป็นแอร์แบบกระจายลงมาที่ตัวเราพอดีเลยแล้วก็จะมีตำแหน่งที่ด้านเสาข้างประตูนะครับสำหรับเบาะแถวกลางเนี่ยซ้ายขวาที่สามารถจะปรับทิศทางได้ซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นลงนะครับตรงบริเวณที่เท้าก็มีแอร์เป่ามาที่เท้าด้วยเหมือนกันนี่จะบ่ายโมงแล้วเดี๋ยวรีบไปทดสอบกันดีกว่าครับตอนนี้ผมเติมลมยางเป็น42 psi เท่ากันทุกล้อนะครับแล้วก็คันนี้ดีตรงที่ว่าเวลาเราดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยเราสามารถเลือกดูได้น้อยสุดถึง 2.5 กิโลเมตรนะครับตอนที่เราจะทดสอบเดี๋ยวเราจะใช้กราฟ 2.5 กิโลเมตรแล้วดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็วต่างๆทำให้ไม่ต้องขับเป็นระยะไกลมากแต่ว่ามีอยู่จุดหนึ่งตรงที่ทริปเนี่ยที่เป็นทริป A ทริป B เนี่ยเขาไม่มีค่าเฉลี่ยรวมของแต่ละทริปนะครับให้เราดูก็จะมีเฉพาะ 2.5 20 100แล้วก็เป็นตั้งแต่เริ่มต้นขับไปเลยนะครับก้านเกียร์เนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือนะอันนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับเวลาที่เราใช้งานยิ่งถ้าเวลาเราขับเข้าช่องจอดหรือถอยหลังเองเนี่ยมันสะดวกมากเลยนะสำหรับผมเนี่ยจับพวงมาลัยอยู่ก็แค่ดันขึ้นดันลงไม่ต้องมากดเกียร์เปลี่ยนไปมาที่แถวตรงคอนโซลกลางนะครับผมจะเริ่มทดสอบที่ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนนะครับวิธีทดสอบเนี่ยก็จะใช้ Adaptive Cruise Control แล้วก็ให้รถคงความเร็ว80ไปให้ได้ระยะ 2.5 กิโลเมตรนะครับเหตุผลที่ต้องใช้ Adaptive Cruise Control เพื่อทดสอบการใช้พลังงานเนี่ยเพราะว่าถ้าเราจะขับเองนะครับเวลาเราจะเทียบกับคันอื่นๆเราไม่สามารถเหยียบคันเร่งแล้วก็เหยียบเบรกให้มันได้เท่ากันทุกคันเพราะฉะนั้นผมก็เลยใช้วิธีทดสอบแบบ Adaptive Cruise Control บนถนนที่เป็นทางราบอย่างนี้นะครับไม่ได้มีขึ้นเนินหรือลงเนินถ้ามันเป็นช่วงขึ้นเนินมันก็จะใช้พลังงานมากกว่าปกติแล้วก็ถ้ามันลงเนินมันก็จะใช้พลังงานน้อยกว่าปกตินะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นเป็นกราฟตรงๆเลยนะครับก็จะมีคนสอบถามผมเข้ามานะบางคันเนี่ยที่ผมทดสอบแล้วมันทำไมทดสอบยังไงให้ได้กราฟนิ่งอย่างนั้นเพราะว่าใช้ Adaptive Cruise Control นะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่วงขึ้นลงสะพานเนี่ยเราจะเห็นว่ากราฟมันขึ้นแล้วก็ลงเดี๋ยวผมต้องรอที่มันเป็นช่วงทางเรียบๆจริงๆเลยแล้วเราก็ดูกราฟแค่ 2.5 กิโลเมตรนี่ก็พอนี่ขนาดขับที่ความเร็ว80วันนี้รถเริ่มเยอะแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยถ้าเราใช้ปกติใช้งานความเร็วสูงเนี่ยมันจะเจอรถที่เขาขับช้าเราจะต้องคอยชะลอเพราะเราชะลอสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรถจะรีเจนไฟกลับเข้ามามันก็จะทำให้ค่าการใช้พลังงานมันไม่ใช่ค่าการใช้พลังงานของความเร็วนั้นๆจริงๆนะครับโอเคเนี่ยถ้าช่วงแบบนี้ถนนโล่งๆผมก็จะปล่อยให้รถวิ่งที่ความเร็ว80แบบนี้ไปนิ่งๆแล้วก็มาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับอุณหภูมิภายนอกวันนี้อยู่ที่ 34-35 องศานะครับแล้วก็มาดูค่าเฉลี่ยที่ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 12.5 ถึง 12.7 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนี่มากกว่า Xpeng G6 อยู่แค่นิดเดียวเองแล้วก็น้ำหนักของคันนี้ที่เราได้ชั่งดูนะครับ 2.6 ตันนะครับน้ำหนักตัวรถเปล่าๆรถไซส์ขนาดนี้แล้วก็ใช้พลังงานแค่นี้นะครับต้องบอกว่าประหยัดมากๆเลยนะแล้วก็เมื่อกี้นะครับระหว่างที่ผมพูดอยู่เนี่ยเขาเจอรถคันด้านซ้ายเนี่ยรถมีอาการชะลอ
แรงนิดนึงนะที่ผมบอกมาตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าเวลาใช้ Adaptive Cruise Control เนี่ยถ้ามีรถเข้ามาทางด้านหน้าเราเขาจะชะลอให้แรงหน่อยนะครับที่ผมทดสอบแบบนี้นะครับก็แปลว่าสมมุติเราใช้งานจริงเนี่ยเราขับอยู่ไม่เกิน80แล้วก็ชะลอถ้าขับจริงเนี่ยมันน่าจะประหยัดกว่าที่ผมทดสอบให้ดูนะเพราะว่าอันนี้เป็นการวิ่งนิ่งๆนะครับมันจะไม่มีการชะลอระหว่างที่เราทดสอบถัดมาเนี่ยเดี๋ยวเราดูที่ความเร็ว100นะค่าเฉลี่ยที่โชว์บนหน้าจอแล้วเราคำนวณเทียบกับขนาดแบตเตอรี่ผมคำนวณกับ98นะครับเทียบดูว่าจะขับได้ระยะทางกี่กิโลเมตรนะครับเราก็น่าจะมีทดสอบ80 100แล้วก็อาจจะ110 120นะครับเดี๋ยวดูสภาพจราจรกันอีกทีนะครับก่อนหน้านี้ก็คิดว่ารถไม่เยอะมากเดี๋ยวขับไปก็มีรถมาชะลออยู่ด้านหน้านะครับทำให้ต้องขับใหม่มาหลายทีแล้วนะครับช่วงล่างของคันนี้ผมว่ามันก็ออกแนวนุ่มๆดีนะครับตอนเนี้ยระบบการสะเทือนผมเลือกไว้ที่ปกติเมื่อกี้มีช่วงที่ผมต้องหักหลบเป็นยางน่าจะเป็นยางรถ10 ล้อนะครับแล้วมันขาดวางอยู่ข้างหน้าก็หักหลบในระดับปกติก็จะรู้สึกว่ารถมันจะโครงหน่อยนะตอนที่เราหักปุ๊บหักหลบไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เราใช้ความเร็วอยู่ประมาณ87นะครับที่ความเร็ว87เนี่ยเราสามารถปรับให้รถเราต่ำลงได้มาที่ระดับต่ำนี้นะครับ-15 มิลลิเมตร 1.5 เซนแต่จะลดลงต่ำสุดไม่ได้นะครับถ้าขับอยู่ที่ความเร็วนี้เขาจะบอกว่าไม่รองรับการปรับการสั่นสะเทือนให้ต่ำสุดในขณะที่ขับขี่นะครับอาจจะปรับได้ต่ำสุดเฉพาะช่วงที่จอดสนิทแล้วก็ปรับขึ้นสูงสุดก็ได้นะครับคันนี้ระยะ ground clearance จะอยู่ที่180มิลลิเมตรก็คือประมาณ18เซนสามารถยกขึ้นสูงสุดเพิ่มได้อีก4เซนนะครับรวมก็จะเป็น22เซนที่ด้านใต้ท้องส่วนความสูงของหลังคานะครับจะอยู่ประมาณ 178.5 เซนติเมตรถ้าเรายกอีก4เซนก็จะสูงขึ้นไปที่ประมาณ 182.5 เซนติเมตรนะครับเซตเป็นระดับปกติไว้ก่อนเจอป้ายต้อนรับสู่จังหวัดอ่างทองก็ขับมาจากรามคำแหงประมาณ100กิโลเมตรนะครับแบต40กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยลดลงมาเหลือ 21%แล้วก็แค่ผมจะทดสอบความเร็ว100เนี่ยยากมากเลยนะครับรถส่วนใหญ่เขาขับต่ำกว่า100กันลองเร่งทำความเร็วนะครับเข้าไปใกล้ๆคันด้านหน้าแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยก็จะมีการรีเจนระหว่างที่เราใช้งาน Adaptive Cruise Control ได้นะครับชาร์จกับสถานีชาร์จ Elex by eGat ที่นี่จะเป็นตู้125กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกำลังไฟที่รถรับได้กับตู้125กิโลวัตต์นี้นะครับกำลังไฟเข้านี่เกือบเต็มเลยนะครับ123กิโลวัตต์แรงดันไฟอยู่ที่640โวลต์กระแสไฟ191แอมป์สามารถกดดูชาร์จเคอร์ฟได้ด้วยนะครับถ้าเป็น Expert เขาก็จะพลอตเป็นกราฟกำลังไฟให้เราได้เห็นเลยนอกจากหน้าจอตรงกลางแล้วเนี่ยจอด้านหน้าก็จะมีบอกเหมือนกันนะครับกำลังไฟแรงดันไฟกระแสไฟเวลาที่เราชาร์จแบตเนี่ยช่องชาร์จจะอยู่ทางด้านขวานี้นะครับทำให้ประตูเปิดออกมาเนี่ยมันก็จะมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้นะก็จะยังมีที่ให้เราขึ้นรถได้นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมลองกดปิดแล้วก็กดเปิดนะครับแง้มๆมาให้พอขึ้นได้นะครับชาร์จกับตู้125กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาประมาณ6นาทีแบตเตอรี่ผมลืมนะตอนที่มาถึงน่าจะเหลือประมาณ 18-19% ขึ้นมาที่ 27% นะครับชาร์จกับ EV Station นะครับตู้นี้จะเป็น120กิโลวัตต์แล้วก็ถ้าเป็นรถ400โวลต์เนี่ยจะชาร์จได้แค่ประมาณไม่เกิน80กิโลวัตต์นะครับส่วนรถที่เป็นระบบ800โวลต์เนี่ยจะรับได้เต็ม120กิโลวัตต์แล้วก็เรามาดูคันนี้นะครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 21% นะครับตอนนี้กำลังไฟเข้าที่ 116.4 กิโลวัตต์แรงดันไฟอยู่ที่641โวลต์แล้วก็กระแสไฟอยู่ที่181แอมป์นะครับถ้าเราชาร์จกับตู้ปตท120กิโลวัตต์เนี่ยไปจนแบต 100% ก็จะใช้เวลาประมาณ58นาทีนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะชาร์จถึงแถวๆประมาณ 80% แล้วก็เดินทางต่อได้เลยนะครับยิ่งเป็นรถที่เป็นระบบ800โวลต์แบบเนี้ยแวะชาร์จที่ไหนก็ได้กำลังไฟระดับ100กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับที่เป็นตู้สเปคอย่างเช่น120กิโลวัตต์เหมือนปตทแบบเนี้ยของ PA ที่เป็น120กิโลวัตต์200แอมป์ชาร์จกับตู้ Elex by eGet อันนี้จะเป็นตู้150กิโลวัตต์แล้วนะครับตู้นี้เดินทางต่างจังหวัดเนี่ยจะเห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกำลังไฟที่ชาร์จได้นะครับอยู่ที่148กิโลวัตต์นะครับที่แบตเตอรี่ 29% แรงดันอยู่ที่651โวลต์ก็เรียกว่ารับได้เต็มสเปคของตู้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาดูที่บนหน้าจอรถนี่นะครับหน้าจอรถก็อยู่148กิโลวัตต์ก่อนหน้านี้เราลองตู้120ตู้125แล้วก็นี่จะเป็นตู้150กิโลวัตต์นะครับก็รับได้แรงๆทุกตู้เลยนะครับสำหรับการเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตู้ EV Station ที่ผมพาไปทดสอบดูและนี่ก็เป็นตู้ Elex 150กิโลวัตต์ที่มีเยอะขึ้นเรื่อยๆตามเส้นทางหลักต่างจังหวัดแล้วนะครับกลับรถมาฝั่งที่จะขับกลับกรุงเทพแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็น่าจะกลายเป็นว่าได้เทสไปชาร์จกับตู้ต่างๆซะมากกว่านะครับเพราะว่าจะเทสความเร็วร้อยรถก็เยอะแล้วก็คันนี้ที่ผมใช้งาน Adaptive Cruise Control เนี่ยระหว่างที่ทดสอบนี้นะครับบางทีเนี่ยถ้ารถบรรทุกเขาเข้ามาใกล้เส้นตรงกลางนิดนึงเนี่ยคันนี้จะชอบชะลอเบรกนะครับแล้วก็ถือว่าชะลอแรงเหมือนกันนะทีเนี้ยผมกำลังสงสัยนะที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันใช้ค่าเฉลี่ยอยู่แค่ประมาณสัก12.5 ถึง 13นะปัดเป็น13ก็ได้ผมเลยอยากทดสอบใหม่อีกทีนึงนะครับเพื่อความชัวร์ว่ามันประหยัดขนาดนี้จริงเหรอตอนเนี้ยค่าเฉลี่ยมันก็อยู่ประมาณ 12.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรคือถ้าเป็นค่านี้จริงๆนะครับเราจะขับได้ถึง700กิโลเมตรเลยนะสำหรับคันนี้เผื่อว่าลองสลับด้านนะครับเมื่อกี้เราขับฝั่งที่จะไปนครสวรรค์ตอนนี้ลองสลับด้านกันดูบ้างเผื่อเป็นเรื่องของลมส่งลมต้านนะครับนี่สลับด้านก็ยังอยู่ประมาณ 12.6 12.5 นะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยใช้ Adaptive Cruise Control นะครับดูที่กราฟใกล้ๆน่าจะอยู่ประมาณ 12.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรผมปัดขึ้นเป็น13เลยก็ได้นะครับเผื่อไว้แล้วก็เอาขนาดความจุของแบตเตอรี่เนี่ยคิดสัก98กิโลวัตต์อเวอร์แล้วกันนะครับหักส่วนที่เผื่อจะเป็นบัฟเฟอร์ไว้หน่อยก็เอา98มาหารสัก13รถคันนี้จะวิ่งได้ถึง750กิโลเมตรเลยนะครับถ้าได้มีโอกาสนี่ก็อยากจะลองขับอย่างนี้ยาวๆดูเหมือนกันนะจะได้สัก600-700กิโลเมตรในชาร์จเดียวหรือเปล่าที่ความเร็ว90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรปัดขึ้นเป็น14ก็ได้นะครับเอาค่าเฉลี่ยนี้หาร98ก็ยังวิ่งได้ถึง700กิโลเมตรนะครับเรียกว่าถ้าขับ80-90เนี่ยคันนี้ขับจนแบตแทบหมดนี่ได้ถึง700กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าขับได้ไกลกับตัวเลขที่เป็น NEDC เลยนะครับ NEDC นี่เคลมไว้ที่690กิโลเมตรที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 15.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับพอดีว่าข้างหน้าเรามีรถตู้แทรกเข้ามาก่อนทำให้เมื่อกี้มีการชะลอลงมาก็สำหรับความเร็วร้อยเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 15.6 ผมปัดเป็น16กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรเลยก็ได้นะครับซึ่งถ้ามันกินไฟอยู่ประมาณ 15.6 ถึง 16กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรเนี่ยก็จะวิ่งได้ถึง600กิโลเมตรนะครับเอา98หาร16ดูคร่าวๆที่ความเร็ว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะอยู่ประมาณ 17.5 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมง GPS จะอยู่ที่ประมาณ117กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 20.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับนี่พอผมจะถ่ายสรุปทีไรเนี่ยเจอรถอยู่ข้างหน้าทุกทีเลยนะครับตัวเลขที่เห็นหลักๆจะอยู่ประมาณ 20.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรถ้ากินไฟประมาณ 20.5 เนี่ยก็จะวิ่งได้470กว่ากิโลเมตรนะครับอาจจะปัดขึ้นเป็น21ถึง22ก็ได้ยังสามารถวิ่งได้ระดับ400กว่ากิโลเมตรนะครับเดี๋ยวผมให้ดูที่จอด้านหน้าคนขับนะครับสำหรับหน้าจอด้านหน้าคนขับเนี่ยข้อมูลทางด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยเราสามารถเลือกเปลี่ยนข้อมูลได้โดยการกดที่ปุ่มลูกกลิ้งตรงนี้นะครับทั้งซ้ายและก็ทั้งฝั่งขวากดค้างไว้ท
ทีนี้เราจะสามารถเลื่อนเปลี่ยนข้อมูลที่ต้องการดูได้นะครับเป็นแผนที่อันนี้เป็นพวกมัลติมีเดียแล้วก็อันนี้เป็นความเร็วนะครับแล้วก็ระบบต่างๆที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ ACC LCC การจำกัดความเร็วแรงดันลมยางนะครับผมเติมไว้ที่42 psi อันนี้อุณหภูมิภายนอกร้อนขึ้นก็ที่ล้อหลังเนี่ยแรงดันขึ้นมาที่ 43.5 นะครับมันก็ขึ้นแปลกๆนิดนึงเดี๋ยวมันก็สลับกันไปนะครับจะมีอยู่ล้อหนึ่งที่น้อยกว่าล้ออื่นตอนที่เติมเสร็จเนี่ยล้อนี้น้อยกว่าล้ออื่นนะครับแล้วก็มีกราฟการใช้พลังงานนะครับอันนี้จะเป็นกราฟตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นขับนะกลับมาที่อันนี้ก็จะเป็นพวกโอโดมิเตอร์แล้วก็ระยะทางที่ขับมาน่าจะเป็นระยะทางวันนี้นะครับ178 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.8 กิโลวัตต์/ต่อ 100 กิโลเมตรแล้วก็อันนี้จะรีเซ็ตหลังการชาร์จนะครับ72 กิโลเมตรที่ผ่านมากับโอโดมิเตอร์คันนี้ขับมาแล้ว 1,185 กิโลเมตรถัดมาทางด้านขวาเดี๋ยวผมจะลองกดเปลี่ยนให้ดูเหมือนกันนะครับสังเกตที่ตรงนี้นะครับตอนเนี้ยเกียร์และความเร็วเนี่ยโชว์อยู่ทางด้านขวาถ้าเราเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นโชว์แรงดันลมยางความเร็วและตำแหน่งเกียร์ที่เราใช้อยู่ตอนนี้จะขึ้นมาโชว์ที่ด้านบนแทนนะครับส่วนที่เหลือก็จะคล้ายๆกันกับทางด้านซ้ายหน้าจอตรงกลางเนี่ยเราก็เลือกเปลี่ยนได้จากที่ปุ่มนี้นะครับกดซ้ายขวาตอนนี้เลือกเป็นโหมดแผนที่โหมดการขับขี่อัจฉริยะก็คือสลับกันได้2หน้านะครับระหว่างตัวรูปจำลองรถด้านหน้ากับที่เป็นแผนที่เมื่อกี้นะครับตัวโหมดการขับขี่เนี่ยจะมีทั้งหมด4โหมดนะครับมีประหยัดปกติสปอร์ตแล้วก็กำหนดเองเราจะเลือกเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นทางลัดหรือจะเข้ามาที่เมนูรถแล้วก็มาที่โหมดการขับขี่โดยที่แต่ละโหมดเนี่ยเราสามารถปรับพวกพวงมาลัยตั้งค่าเบรกได้เองเลยนะครับอยากจะปรับอะไรก็แก้ไขได้ระบบช่วงล่างเลือกเป็นแบบที่เราต้องการเลยก็ได้เขาจะฟิกแค่การใช้พลังงานนะครับว่าโหมดประหยัดเนี่ยก็จะอยู่การใช้พลังงานแบบประหยัดปกติก็จะอยู่ที่การใช้พลังงานมาตรฐานแล้วก็สปอร์ตนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเราเซตเองได้เลยเขาจะไม่ได้ฟิกไว้นะครับก็แทบจะเหมือนอินดิวิวดนะครับหรือโหมดกำหนดเองซึ่งในโหมดกำหนดเองที่เพิ่มมาเนี่ยเราสามารถแก้ไขการใช้พลังงานด้านบนได้นะครับเรียกว่าโหมดต่างๆที่ให้มาเนี่ยก็แทบจะเหมือนอินดิวิวอยู่แล้วแค่ฟิกซ์ข้างบนนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเราตั้งค่าได้เองหมดเลยแล้วแต่ความชอบนะครับลองดูอัตราเร่งในแต่ละโหมดนะครับอยู่ที่ความเร็วประมาณ111 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในโหมด Eco นะครับเวลาที่เราเหยียบคันเร่งลงไปเนี่ยจะต้องกดลงไปลึกสักหน่อยน่าจะประมาณ 50% เนี่ยรถถึงจะเริ่มดึงออกไปนะครับก็น่าจะเหมาะกับการขับแบบนุ่มนวลนะครับเวลาขับใช้งานในเมืองเนี่ยช่วงล่างของคันนี้ถ้าเราเซตเป็นแบบสะดวกสบายเนี่ยถือว่านุ่มดีมากเลยนะครับแม้แต่ปกติเองเนี่ยผมว่ามันก็ยังนุ่มไปหน่อยนะสำหรับการขับทางไกลแบบนี้อาจจะเหมาะกับการขับใช้งานในเมืองนะครับสะดวกสบายกับปกติถ้าขับต่างจังหวัดผมชอบแบบสปอร์ตมากกว่านะครับมันจะรู้สึกเฟิร์มขึ้นมากว่าทั้ง2โหมดทีนี้ลองดูอัตราเร่งในโหมดปกตินะครับที่ความเร็วใกล้เคียงเดิม111 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในโหมดปกติผมว่าอัตราเร่งก็เร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับถ้าเทียบกับประหยัดเนี่ยเราอาจจะต้องกดลงไปถึง 50% ในโหมดปกติเนี่ยกดคันเร่งลงไปสักอาจจะ 25-30% ก็รู้สึกถึงอาการดึงตัวรถนะครับอัตราเร่งที่เร็วขึ้นมาแล้วก็ในโหมดสปอร์ตนะครับทุกๆโหมดที่เรากดเปลี่ยนนะครับจะมีเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยดังเข้ามาที่ตรงหมอนรองศีรษะนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยจะมีลำโพงก็เหมือนกันกับ G6 เลยแล้วก็เราลองดูอัตราเร่งในโหมดสปอร์ตนะครับที่ความเร็วประมาณ110เอาใกล้เคียงเดิมอันนี้มาไวเลยนะครับเหมือนขับรถคนละคันกันอยู่แล้วก็ไม่รู้สึกเหมือนว่ารถมันหนักเลยนะครับทั้งที่เราขับรถคันใหญ่ขนาดนี้ทีนี้ในเรื่องของมุมมองของผู้ขับขี่นะครับแรกสุดเลยที่ผมขึ้นมาขับเนี่ยเนื่องจากว่ารถคันเนี้ยทางด้านหน้าเขายาวนะครับแล้วก็เป็นสโลปมาเลยเนี่ยเหลือพื้นที่ข้างหน้าเนี่ยเยอะสำหรับตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่าช่วงที่เราขับเนี่ยเรามองไม่ถึงปลายหน้ารถนะครับมันจะรู้สึกว่า
ต้องคอยระวังเวลาไปเลี้ยวในที่ที่มันอาจจะมีกำแพงหรือมีรถคันอื่นอยู่แต่ว่าอย่างน้อยเราก็สามารถเปิดดูกล้องรอบคันได้นะครับแล้วก็รถคันนี้ขณะนี้เราขับอยู่ที่ความเร็ว114กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถกดเปิดกล้องขึ้นมาดูได้นะครับแต่ดูได้แค่แป๊บเดียวแล้วเขาปิดลงไปนะเราเลือกเป็น 3D หมุนดูได้รอบคันนะครับเมื่อกี้ผมอาจจะไม่ได้แตะที่หน้าจอเขาก็เลยปิดไปนะครับแต่ว่าถ้าเราเนี่ยเลือกหมุนดูอยู่เนี่ยก็ดูได้รอบคันนะครับกล้องก็ดูชัดเจนดีเขาก็จะมีจำลองบอกด้วยนะครับเราหมุนที่ตรงนี้ก็ได้ว่ากล้องเนี่ยส่องอยู่ที่ตรงไหนระหว่างที่เราขับใช้งานเนี่ยก็มีกล้อง DVR บันทึกอยู่ด้วยนะครับสังเกตที่สัญลักษณ์ตรงนี้เป็นรูปกล้องแล้วก็เป็นสีแดงๆเรากดเข้ามาที่แอปนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ดูการบันทึกการขับขี่ก็จะมีการบันทึกการขับขี่ย้อนหลังมีข้อมูลความเร็วแล้วก็ระบบต่างๆที่เราใช้เช่นถ้าเราใช้ตัว ACC อยู่เขาก็จะมี Memory ไว้ด้วยนะครับในแถบด้านบนเดี๋ยวผมจะดึงภาพตรงนี้ไปใส่ให้ดูในวิดีโอด้วยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมี Sentry Mode นะครับเวลาที่เราจอดรถไว้ตามห้างหรือในที่จอดรถเราต้องการเปิดระบบกันขโมยเนี่ยให้กล้องเขาคอยบันทึกหากมีคนเข้ามาใกล้ๆรถเราในคันนี้ก็มีมาให้นะครับตัว Sentry Mode เนี่ยเขาจะบันทึกลงไปยัง Memory ที่อยู่ในตัวระบบเขานะครับส่วนกล้องบันทึกการขับขี่เนี่ยเราจะต้องเอา USB มาเสียบถึงเขาจะสามารถบันทึกได้นะครับเราลองเร่งแซง ทันทีนะครับเมื่อกี้ผมเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เร่งแซงออกมานี่แค่แตะคันเร่งแป๊บเดียวอัตราเร่งมาไวมากตัวหน้าจอของเขาเนี่ยสามารถแบ่งได้นะครับอยากจะดูเป็นหน้าจอแบบนี้อย่างเดียวหรือว่าอยากจะดูหน้าจอเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้เราก็จะมีแผนที่ที่เพิ่มเข้ามาเปลี่ยนฝั่งได้นะครับเลื่อนเปลี่ยนฝั่งแล้วก็ขยายความใหญ่เดี๋ยวผมลองกดนำทางไปสนามบินนะครับสนามบินสุวรรณภูมิอันนี้ไม่ไกลมากนะครับก็จะบอกว่าไปถึงแบตเตอรี่เหลือระยะทาง 63.9 กิโลเมตรไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จะไปถึงว่าแบตเหลือเท่าไหร่นะครับบอกเป็นระยะทางตอนเนี้ยบนหน้าจอเหลือ103กิโลเมตรเขาบอกว่าไปถึงจะเหลือ65กิโลเมตรนะครับแล้วกดเลือกแล้วก็กดเริ่มก็จะนำทางขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมดูตรงนี้อีกนิดนึงที่หน้าจอหลักของแผนที่นะครับถ้าเราไม่กดอะไรนี่มันไม่มีเมนูขึ้นมานะครับต้องขยับนิดนึงก็จะมีรูปที่เป็นสายฟ้านี่นะครับเอาไว้หาสถานีชาร์จเขาก็จะหาสถานีชาร์จที่อยู่ใกล้ๆตอนที่เราขับรถอยู่นี้นะครับสามารถฟิลเตอร์เลือกได้นะว่าสถานีชาร์จที่เราต้องการเนี่ยเอาเป็น20กิโลวัตต์หรือ20-100กิโลวัตต์แต่ในรายละเอียดเนี่ยจะไม่ได้มีเขียนบอกนะครับอย่างเช่น Alexa ก็ไม่ได้บอกว่ากี่กิโลวัตต์ผมลองเซิร์ชหาปลายทางเนี่ยบางทีเขาอาจจะหาตำแหน่งปลายทางยังไม่ค่อยเจอนะครับสำหรับแผนที่ที่มากับรถเนี่ยเราจะต้องเปิดผ่านตัวแอปมือถือเราแล้วก็กดส่งโลเคชันให้เข้ามาที่ในรถนะครับส่งจากในแอป X เผิงนะเดี๋ยวลองฟังเพลงกันนะครับลำโพงที่ให้มาเนี่ยเป็นลำโพง X Opera เสียงลำโพงนี้ดังดีเลยนะครับผมชอบเสียงลำโพงใน X เผิงตั้งแต่ตัว G6 ละคันนี้นี่ก็ยิ่งกระหึ่มเลยนะครับนี่ขนาดว่ารถคันใหญ่นะครับลำโพงตัว X Opera ที่เขาให้มาเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็ยังสามารถปรับ Equalizer เองได้นะครับที่ตรงนี้ปรับได้ถึง9อันเลยนะครับมีเสียงแหลมเสียงสูงเสียงกลางเสียงเบสแล้วก็เสียงเบสในย่านลึกก็ตัว Subwoofer นะครับ
กำหนดได้2รูปแบบนะครับที่เราจะสามารถเซตตัว Equalizer ไว้เส้นที่เราขับอยู่นี่คือกิ่งแก้วนะครับผมกำลังจะขับไปที่จุดชาร์จหัวเว่ยตัว720กิโลวัตต์นะครับตู้ power unit เขาเนี่ยมันสามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดที่720กิโลวัตต์แต่ตู้ฝั่งหัวจ่ายนะครับมันติดลิมิตที่หัวจ่ายที่จะสามารถจ่ายกระแสได้แค่500แอมป์ก็แปลว่าณตอนนี้รถที่จะมาชาร์จได้สูงสุดนะครับถ้าเป็นรถที่รับได้1,000 โวลต์แล้วก็รับกำลังไฟได้ถึง500กิโลวัตต์เนี่ยตัวตู้ฝั่งที่เป็นตู้จ่ายเขาก็สามารถจ่ายได้สูงสุดถึง500กิโลวัตต์กับรถที่เป็น1,000 โวลต์นะครับแต่ถ้าเป็นรถ800โวลต์เนี่ยคูณกับ500แอมป์ที่ลิมิตของหัวจ่ายนะครับก็จะได้ประมาณ400กิโลวัตต์นะครับซึ่งณตอนนี้ถือว่าเป็นจุดชาร์จที่แรงที่สุดในประเทศไทยแล้วเมื่อกี้ผมเช็คดูในแอปนะครับตอนนี้น่าจะมีรถชาร์จอยู่สัก3คันนะครับจุดชาร์จตรงเนี้ยที่ผมบอกว่าตัว power unit เขาเป็น720กิโลวัตต์แต่ทีนี้ถ้ามีรถชาร์จหลายคันนะครับตัวหัวจ่ายเนี่ยก็จะหารกำลังไฟกันนะครับก็ต้องดูว่าณตอนนี้รถที่ชาร์จอยู่เนี่ยเป็นรถที่รับกำลังไฟได้สูงขนาดไหนถ้าเป็นรถที่รับกำลังไฟได้สูงเขาก็จะแชร์กำลังไฟไปเยอะนะครับตอนนี้มีทั้งหมด4หัวชาร์จนะครับแล้วก็อีกไม่กี่วันนี้น่าจะติดตั้งครบ12หัวชาร์จซึ่งถ้าติดตั้งครบ12หัวชาร์จแล้วมีรถชาร์จพร้อมกัน12คันเนี่ยเขาจะแบ่งให้เป็น60กิโลวัตต์เท่ากันทุกๆคันนะครับก็จากสเปคของตู้ power unit 720กิโลวัตต์หารกับ12หัวจ่ายก็ได้กันไปคนละ60ที่ได้กันคนละ60เพราะว่าในตู้เมนเขาเนี่ยตู้ power unit เนี่ยเขาจะมีตัวโมดูลนะครับตัวละ60กิโลวัตต์12ตัวเป็น720ถ้าพอมีรถชาร์จพร้อมกันปุ๊บมันก็จะเหลือคันละ60ตอนนี้เป็นรถแท็กซี่ชาร์จอยู่นะครับแล้วก็เป็น MG4 เขาก็น่าจะไม่ได้ชาร์จแรงมากนะงั้นผมก็ลองชาร์จดู2คันนั้นชาร์จเต็มที่ก็คิดว่าตอนนี้ใช้กำลังไฟไม่น่าจะเกิน100กิโลวัตต์นะครับซึ่งคันนี้รับได้ตามสเปคสูงสุดอยู่ที่330ก็ไม่น่าจะมีปัญหาถ้าไม่ได้มีรถที่ชาร์จแรงๆมาชาร์จคู่กันนะครับดูอุณหภูมิรอบคันระหว่างที่ชาร์จแบตเตอรี่กับตู้หัวเว่ยนะครับเราเริ่มรับกำลังไฟที่เต็มเลยนะช่วงแรกๆเนี่ยไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนไปถึง331กิโลวัตต์ตอนนี้ทางด้านหน้าเนี่ยจะได้ยินเสียงระบายอากาศนะครับแล้วก็จะมีเสียงคอมแอร์ออกมาพอเขาเร่งระบายความร้อนให้กับแบตเตอรี่นะครับตอนนี้เราก็ชาร์จอยู่กลางแดดเลยนะครับอุณหภูมิที่ออกมาจากข้างหน้าก็50กว่าองศานะครับตอนนี้กำลังไฟลดลงมาเหลือ198กิโลวัตต์ที่แบตเตอรี่ 45% นะครับกระแสไฟที่จ่ายมาตอนนี้294แอมป์แล้วก็อุณหภูมิสายเนี่ยอยู่ที่45ถึง53องศานะครับมันตากแดดอยู่ด้วยนะถ้ากำดูนี่ก็จะอุ่นๆจนเกือบจะร้อนนะครับดูอุณหภูมิรอบๆนะครับตัวตู้ชาร์จที่นี่เงียบมากนะครับเพราะว่าระบายความร้อนด้วยของเหลวนี่ผมถ่ายอยู่ใกล้ๆตู้เนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลยนะครับปกติเวลาเราไปชาร์จกับตู้แรงๆ150กิโลวัตต์เนี่ยจะได้ยินเสียงพัดลมดังออกมาเพราะว่าอันนั้นน่ะใช้ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับใช้พัดลมระบายความร้อนออกมาทางด้านหน้านะครับผมก็จะถ่ายให้เห็นบริเวณช่องแอร์เนี่ยอุณหภูมิที่ออกมาจากช่องแอร์ก็10กว่าองศานะครับแอร์คันนี้เย็นดีนะครับวันนี้เราขับกลางแดดร้อนๆเนี่ยก็ถือว่าทำความเย็นได้ดีเลยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ติดฟิล์มเลยนะครับให้ดูที่อุณหภูมิด้านหน้านะครับอาจจะมีของบังหน่อยนะครับผมติดกล้องไว้แล้วก็
เรามาดูที่ตรงนี้กันนี่นะครับตรงที่เป็นแอร์เป่าลงมานี่ถ้าพอเราดูผ่านกล้องจับความร้อนเราจะเห็นเลยนะครับว่าแอร์เขาลงมาบริเวณไหนบ้างเนี่ยแล้วก็อุณหภูมิแอร์อยู่ประมาณ10 กว่าถึง12 องศาผมตั้งอุณหภูมิแอร์ไว้ที่21นะครับดูผ่านกล้องจับความร้อนเราจะเห็นได้เลยว่าแอร์ออกมาจากตำแหน่งไหนบ้างนะครับผมว่าแอร์เขาทำมาได้ดีเลยนะครับเย็นดีตอนที่เห็นเฉพาะในวิดีโอในภาพเนี่ยก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าแอร์มันจะเย็นดีเหรอนี่นะครับตำแหน่งแอร์ที่ออกมาทางด้านหลังเนี่ยออกเป็น3 จุดเลยนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือเป่าลงตรงบริเวณผู้โดยสารด้านหลังเลยแล้วก็ผมว่าถ้ากลางคืนเนี่ยมีหนาวนะครับตอนที่ลอง Xpeng G6 ก็รู้สึกว่าแอร์เขาเย็นดีคันนี้ก็เย็นไม่แพ้กันเลยที่สำคัญก็คือมีม่านเนี่ยที่ช่วยบังแดดให้เราด้วยนะครับขับในเมืองไทยร้อนๆเนี่ยก็มีตัวม่านนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับมาดูอุณหภูมิบริเวณตู้เย็นนะครับรอบๆเนี่ยก็ไม่ได้มีความร้อนแผ่ออกมาเลยนะครับอันนี้ตู้เย็นพอดีผมเปิดตู้เย็นค้างไว้อุณหภูมิมันเลยลดลงมาหน่อยภายในช่องนี้ถ้าดูที่ขวดน้ำเนี่ยอุณหภูมิอยู่ประมาณ5 องศานะครับสำหรับตู้เย็นนี้เขาจะเป็นเปิดปิดไฟฟ้านะครับเลื่อนออกมาด้วยไฟฟ้าแล้วก็ต้องกดปิดเข้าไปเป็นระบบไฟฟ้าถ้าเราเปิดไว้นานเนี่ยเขาก็จะเตือนให้กดปิดตู้เย็นนะครับเพราะว่าความเย็นมันจะออกมาสำหรับอุณหภูมิของตู้เย็นจะได้ต่ำสุดที่0 องศานะครับไม่สามารถตั้งให้เป็นติดลบแล้วก็แช่แข็งได้สูงสุดทำความร้อนได้ถึง50 องศาแล้วก็ในขณะที่ดับรถเนี่ยเราสามารถตั้งให้ตัวตู้เย็นเนี่ยทำความเย็นต่อเนื่องได้นานถึง24 ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเป็นตู้เย็นที่ใช้งานได้จริงๆเลยนะดับเครื่องแล้วก็ยังทำความเย็นอยู่นะครับตอนนี้12 นาทีนะครับจากแบตเตอรี่9ขึ้นมาที่ 54% แล้วก็กำลังไฟเนี่ยยังอยู่ที่145 กิโลวัตต์นะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 72%กำลังไฟเนี่ยกลับขึ้นมาที่160 กิโลวัตต์แล้วนะครับก็ที่ผมบอกไปนะก่อนหน้าเนี่ยเราชาร์จกำลังไฟแรงๆมาตั้งแต่ต้นเขาต้องระบายความร้อนแบตเตอรี่ก่อนนะครับพอแบตเตอรี่อุณหภูมิเริ่มเย็นขึ้นเนี่ยกำลังไฟก็กลับขึ้นมาที่160 กิโลวัตต์ที่ผมดูจากของทางต่างประเทศมาเนี่ยมันจะได้160 กิโลวัตต์ไปจนถึง 80% แล้วก็เราใช้เวลาชาร์จมาแค่21 นาทีนะครับจาก9ถึง 73%ซึ่งถ้าเป็นการเดินทางระหว่างจังหวัดอาจจะไม่ได้มีตู้ที่จ่ายกระแสได้แรงขนาดนี้นะครับแต่ถ้าเราไปชาร์จกับตู้150 กิโลวัตต์ของ Elex by EGAT เนี่ยผมว่าใช้เวลาต่างกันไม่นานมากนะครับเต็มที่อาจจะมากกว่า10 กว่านาทีนะครับเพราะว่ามันชาร์จช้ากว่ากันแค่ตอนช่วงเริ่มต้นที่ตู้นี้สามารถขึ้นไปสูงสุดได้ถึง300 กว่ากิโลวัตต์อันนั้นเราก็จะเป็นการชาร์จ150 กิโลวัตต์ยาวๆนะครับจากที่ดูเวลาเนี่ยผมว่าน่าจะชาร์จไปถึง 80% ไม่น่าจะเกิน25 นาทีนะทีนี้ถ้าเราไปชาร์จกับตู้150 กิโลวัตต์ผมว่ามันก็อาจจะอยู่ในช่วงประมาณสักเพิ่มอีกสัก10 นาทีก็ได้ครับสัก35 นาทีแถวๆเนี้ยเราเดินทางไกลๆเราแวะชาร์จกินข้าวเข้าห้องน้ำก็เดินทางต่อได้พอดีนะครับเพราะว่าที่ผมทดสอบดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับถ้าขับสัก80-90 คันนี้นี่วิ่งได้ถึง700 กิโลเมตรแล้วเราแวะชาร์จอีกสักครึ่งชั่วโมงก็วิ่งต่อได้อีก 300-400 กิโลเมตรเลยหรือว่าถ้าขับที่ความเร็วสูงกว่านั้นหน่อยนะครับก็อาจจะเดินทางสัก400 กิโลเมตรแล้วเราแวะชาร์จครึ่งชั่วโมงก็เดินทางต่อได้อีกสัก200 กว่ากิโลเมตรนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วที่ใช้แล้วก็ตู้ชาร์จที่ไปชาร์จตอนนี้กำลังไฟดรอปลงมาเหลือ148 กิโลวัตต์แล้วน่าจะเป็นการแบบสลับไปมานะครับถ้าอุณหภูมิเริ่มสูงก็ต้องดรอปกำลังไฟลงให้อุณหภูมิแบตต่ำลงแล้วก็อุณหภูมิภายนอกวันนี้อยู่ที่ประมาณ 33-35 องศานะครับเราชาร์จอยู่กลางแดดเลย
ดูภายในสักนิดหน่อยนะครับยังพอเหลือเวลาอยู่ตรงนี้ถ้าเราต้องการจะขึ้นข้างหลังเนี่ยก็กดที่ปุ่มนี้นะครับเบาะเขาจะเลื่อนมาด้านหน้าแล้วก็มีพื้นที่ให้เข้ามานั่งด้านในนะครับเบาะทางฝั่งขวาจะเห็นว่าถ้าถอยเบาะมาไกลๆเนี่ยข้างหลังก็จะไม่เหลือที่นะครับนี่ตอนนี้เราเห็นแอมเบียนไลท์ด้วยนะครับมีแอมเบียนไลท์ด้านหลังตั้งแต่ตรงนั้นลากมาแล้วก็ทางด้านบนนี้นะครับมีแอมเบียนไลท์ตรงนี้ก็จะเป็นรูช่องแอร์นะครับที่ผมมานั่งอยู่ตรงเนี้ยรู้สึกว่าลมแอร์เนี่ยลงมาโดนตัวเราดีเลยนะครับแต่ตอนเนี้ยตั้งเป็นระดับแรงลมที่แรงสุดเลยดูรอบๆนะครับทางด้านนี้มีแอมเบียนไลท์นะครับลำโพงแล้วก็ช่อง USB-C ตรงนี้เอาไว้ปรับตัวเบาะนะครับเนี่ยจะมีปุ่มที่ปรับเอาพนักพิงขึ้นลงแล้วก็ตรงนี้เป็นปรับให้เอนเบาะนะครับในคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าทุกที่นั่งเลยนะครับปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยถ้าเราขึ้นมานั่งเสร็จแล้วนะครับแล้วเรากดปุ่มตรงนี้เบาะก็จะถอยกลับมาตำแหน่งเดิมนะครับถ้าจะลงเราก็กดที่ปุ่มนี้เบาะก็จะเลื่อนไปด้านหน้าแล้วก็ลงได้เลยนะครับตรงนี้เราก็กดให้กลับไปคืนที่ตำแหน่งเดิมเบาะแถวกลางเนี่ยก็จะเป็นมีเบาะนวดนะครับเป่าลมเย็นออกมาได้มีเบาะอุ่นแล้วก็เราตั้งให้เป็น Zero Gravity ก็กดที่ตำแหน่งนี้ได้เลยอันนี้เลื่อนมาปิดได้นะครับเลื่อนมาปิดไว้ได้เปิดแล้วก็กดแค่ปุ่มเดียวเขาจะเลื่อนเบาะด้านหน้าไปก่อนนะครับแล้วก็เอียงลงนั่งสบายดีนะครับผมลองนั่งเล่นระหว่างกินข้าวแล้วก็ระหว่างเรารอชาร์จเนี่ยพอเป็นรถไฟฟ้าแบบนี้นะครับมีเบาะเหมือนเราอยู่บ้านเลยนะเหมือนนั่งโซฟาจะชาร์จสัก30 นาที40 นาทีก็รอสบายๆเลยนะครับสมมุติว่าใครซื้อมาเป็นรถเอาไว้ทำงานระหว่างวันนะครับต้องเดินทางบ่อยๆเรามีรถ MPV แบบนี้เดินทางไปด้วยคันนี้ใส่ของข้างหลังได้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราปิดประตูก่อนแล้วก็ไปดูที่ด้านหลังนะที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับตัวเบาะที่ว่าเป็นไฟฟ้าเนี่ยเรากดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับพอกดเนี่ยเขาจะขยับเบาะด้านหน้าไปก่อนให้มันได้ระยะถึงเขาจะเริ่มพับเบาะด้านหลังนะครับแม้แต่พนักพิงศีรษะเนี่ยก็ปรับลงด้วยไฟฟ้าลงมาก่อนแล้วเดี๋ยวก็พับไปทำไมทางนั้นยังไม่ไปแสดงว่าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้กดนะครับต้องกดอีกทีนึงนะครับเมื่อกี้ผมไปนั่งเล่นที่ตัวซ้ายเราก็กดให้มันพับไปก็รอไม่นานนะครับทีนี้ความพิเศษคือเบาะเขาเนี่ยสามารถพับกลับมาทางนี้ได้นะครับให้ตรงนี้เป็นพื้นราบเลยเราก็กดตรงนี้ค้างไว้เนี่ยพอกดค้างไว้เบาะก็จะพับกลับมาทางด้านนี้ได้พื้นที่ราบเลยนะครับแล้วก็ที่บริเวณทางนั้นเหลือที่นิดนึงถ้าเราจะเอาที่นอนมาปูนะก็ต้องหาของมารองบริเวณนั้นนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ยังไม่ยาวพอที่เราจะนอนเวลาที่เราจะให้เบาะกลับขึ้นมานะครับก็ดึงค้างไว้ตัวเบาะก็จะปรับกลับขึ้นมานะครับเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยสะดวกมากกลับมาที่ตำแหน่งเดิมแล้วนะครับ
แล้วก็มาดูที่ด้านล่างอีกนิดนึงมีที่เก็บของนะครับเป็นไม้สามเหลี่ยมแล้วก็อุปกรณ์ปะยางตรงนี้เป็นอะไรลองเปิดดูหน่อยนะครับตรงนี้มันไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับกระจกมองหลังเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งกระจกแล้วก็เป็นจอนะครับเอาภาพจากกล้องด้านหลังเนี่ยขึ้นมาโชว์เผื่อว่าเวลาด้านหลังเขาเปิดจอทีวีลงมามันก็จะบังตรงนี้ตัวกล้องเนี่ยก็จะเปิดทำงานขึ้นมานะครับผมจะลองกดเปิดจอทีวีปึ๊บเขาจะสวิตช์มาเป็นกล้องให้เองเลยแล้วก็มุมมองเนี่ยมันกว้างกว่าที่เราเห็นผ่านกระจกด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะกดสลับไปเป็นกระจกจะเห็นว่าตอนนี้ทีวีบังอยู่นะครับมุมด้านหลังแล้วผมจะกดซูมให้ดูนะที่ด้านหลังเราเห็นมุมด้านหลังอยู่แค่ประมาณนี้นะครับอันนี้กล้องที่ผมติดไว้มันบังอยู่นะแล้วก็ผมจะสวิตช์กลับมาให้ดูที่มุมภาพนะครับเราสามารถกดปุ่มด้านบนนี้ได้นะครับให้เป็นภาพจากกล้องด้านหลังจะเห็นว่ามุมกล้องที่เขาเอามาโชว์เนี่ยกว้างกว่าที่เราเห็นผ่านกระจกหลังอีกนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีอยู่นะครับแล้วก็เราสามารถปรับซูมปรับมุมได้จากบนหน้าจอนะครับมาที่หน้าจอนะครับลูดตรงนี้ลงมาเลือกการปรับกระจกมองข้างมีกระจกมองหลังแบบสตรีมมิ่งตรงนี้เขาก็จะบอกเรานะครับถ้าหมุนลูกกิ้งตรงนี้ก็จะเป็นการซูมภาพตรงนี้เป็นปรับมุมภาพนะครับให้ไปทางซ้ายไปทางขวาเดี๋ยวลองดูนะครับถ้าผมปรับให้ซูมเราปรับซูมได้แล้วก็ลองปรับลูกกิ้งทางด้านขวาปรับขึ้นลงนะครับตัวภาพเนี่ยก็คือกล้องเขาถ่ายภาพเต็มๆมาก่อนนะครับแล้วเขาก็ครอปเอาบางส่วนของภาพมาโชว์ให้เราเห็นเวลาที่เราปรับเขาก็เลือกว่าจะเอาภาพส่วนไหนมาโชว์นะครับตัวกล้องข้างหลังเนี่ยไม่ได้เลื่อนตามนะครับเวลาที่เราขยับขึ้นลงเหมือนกันกับในรถที่เขาใช้กระจกมองข้างเนี่ยเป็นกล้องนะครับเขาก็จะถ่ายภาพรวมมาก่อนเราก็สามารถปรับภาพบนหน้าจอได้ว่าอยากจะดูส่วนไหนนะครับระยะทางจากที่กิ่งแก้วกลับไปที่เอ็กซ์เผิงลำคำแหงเนี่ยประมาณ23กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเรากลับไปถึงแล้วมาดูที่กราฟการใช้พลังงานตัว20กิโลเมตรว่าใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะครับดูตรงจุดกลับรถนี้นะครับเรากลับรถใช้พื้นที่น้อยกว่ากระบะคันที่กลับรถไปนะครับเนี่ยกลับรถมาอยู่ที่เลนตรงกลางได้เลยนะครับรถยาวขนาดนี้ล้อหลังเนี่ยเขาเลี้ยวให้เราด้วยนะครับเลยทำให้วงเลี้ยวเนี่ยมันแคบนะอยู่ที่ประมาณ 5.4 เมตรนะครับพอช่วงเย็นๆหน่อยถึงจะเริ่มรู้สึกว่าจอเนี่ยสว่างพอนะครับแต่ถ้าต้องสู้แดดเนี่ยผมว่าความสว่างของจอเขายังไม่สว่างสู้แดดได้ดีนะครับมันไม่ขาวขึ้นมาช่วงกลางวันนะครับต้องรอช่วงค่ำๆเย็นๆหน่อยถ้าสังเกตจากการใช้พลังงานเนี่ยคือรถคันนี้เขาหนักนะครับถ้าเป็นช่วงที่ต้องเร่งออกตัวบ่อยๆเนี่ยมันจะใช้พลังงานสูงผมคอยสังเกตจากอย่างเช่นกราฟ 2.5 กิโลเมตรเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดขึ้นแต่ช่วงที่เราขับทางไกลนะครับทำความเร็วแบบนิ่งๆแบบนั้นเนี่ยมันจะประหยัดพลังงานนะครับเพราะไม่ต้องเร่งออกตัวบ่อยพอรถหนักแล้วเราต้องเร่งออกตัวมันก็จะกินไฟเยอะช่วงออกตัวนะครับตอนแรกผมก็คิดว่าถ้าเวลาเหลือพอเนี่ยจะขับในเมืองรถติดดูนะครับว่าการใช้ไฟเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่แต่ตอนนี้มัน6 โมงกว่าแล้วนะครับก็เราก็จะตรงเอารถไปคืนเลยแต่ไม่แน่นะช่วงที่เราขับกลับนี่ก็ดูเหมือนว่ารถจะติดอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 6-70 นะครับดูการใช้พลังงาน20กิโลเมตรสุดท้ายว่าจะทำได้ที่เท่าไหร่นะครับนี่20กิโลเมตรก่อนหน้าเนี่ยผมทำได้ที่ 15.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรช่วงที่ขับจากมอเตอร์เวย์แล้วก็ออกมาถนนกิ่งแก้วนะครับเราไปดูที่100กิโลเมตรที่ผ่านมาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับการปรับแอร์นะครับนอกจากเราจะเข้าเมนูหลักของแอร์ที่ตรงนี้มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับเราสามารถลูดปรับที่ตรงนี้ได้นะครับลูดปรับอุณหภูมิได้ตรงนี้เลยเพิ่มลดแล้วก็ผมชอบตรงที่ถ้าเรากดที่ตรงอุณหภูมิเข้าไปเราปรับแรงลมแอร์ที่ตรงนี้ได้เลยเพิ่มขึ้นมาสัก
23องศานะครับตอนนี้อุณหภูมิข้างนอกเนี่ยบนหน้าจอลดขึ้นว่า35องศาแต่ผมเริ่มรู้สึกว่าแอร์เริ่มหนาวแล้วแอร์ของ Xpeng นี่เย็นดีนะครับที่ผมบอกไปว่าตั้งแต่ G6 ตอนที่ขับไปเชียงใหม่เนี่ยรู้สึกว่าหนาวเลยช่วงจากสนามบินจะกลับออกไปที่มอเตอร์เวย์นะครับก็บนแผนที่นี่ขึ้นรถติดเลยนะครับเราก็ลองใช้งานตัว X Pilot นะครับลองใช้ Stop and Go ช่วงเริ่มคลิปเราก็ได้ลองไปก่อนหน้านี้แล้วก็เห็นว่าตัว Stop and Go เขาเนี่ยถึงแม้รถจะหยุดอยู่สักพักหนึ่งเลยระดับ 1-2 นาทีเขาก็ยังทำงานให้เรานะครับหมายถึงว่าถ้าเป็นรถคันอื่นๆจอดสัก1นาทีเนี่ยก็จะหยุดแล้วก็เวลารถคันข้างหน้าเคลื่อนตัวไปเนี่ยเขาก็จะขึ้นข้อความให้เราแตะที่คันเร่งแต่คันนี้รู้สึกว่าจะได้นานหน่อยนะเดี๋ยวเราลองดูนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีจังหวะที่ได้หยุดนานๆหรือเปล่าโอเคตอนนี้รถหยุดอยู่กับที่นะครับลองจับเวลาดูนะถ้าเป็นไฟแดงเนี่ยคงจะได้หยุดนานกว่านี้อันนี้มันน่าจะเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะครับนี่แค่ประมาณ10วินาทีเดี๋ยวช่วงเข้าไปในเมืองน่าจะได้ลองตอนติดไฟแดงอีกทีนะครับว่า Stop and Go เขาเนี่ยจะสามารถหยุดได้กี่นาทีแล้วยังทำงาน Stop and Go ให้อยู่นะครับดูการใช้พลังงานช่วงรถติดนี้ก็ลงมาอยู่ที่11กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรนะครับนี่ก็ ประหยัดนะตั้งแต่ใช้ G6 ก็ว่ามันประหยัดมากแล้วนี่คันใหญ่ขนาดนี้ก็ยังจะประหยัดได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับเขาเข้ามาชิดคันหน้ามากๆเลยแต่บนหน้าจอเนี่ยบอกว่าห่าง120เซนติเมตรระยะ120เซนติเมตรเนี่ยเขาวัดจากจุดไหนนะเพราะว่าหน้ารถเรามันน่าจะใกล้กว่าเมตร20เซนนะครับและที่ผมได้ลองที่ความเร็ว80-90ให้ดูเนี่ยบางคนอาจจะบอกโหใครจะขับ80-90กิโลเมตรกันก็ขับแล้วมันง่วงนอนนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมมีตัวนี้ที่จะเห็นในคลิปหลายๆคลิปนะครับก็คือเครื่องวัดคาร์บอนไดออกไซด์ถ้าเราขับรถทางไกลหรือขับรถนานๆเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์มันจะสะสมภายในห้องโดยสารนะครับทำให้เราง่วงนอนมันไม่ใช่แค่ว่าเราขับความเร็วช้าๆแล้วมันง่วงนอนนะครับแต่ที่เราง่วงนอนเพราะว่าอากาศที่เราหายใจออกมาเนี่ยมันเป็นคาร์บอนไดออกไซด์สะสมอยู่เรื่อยๆถ้าเราขับระดับ1ชั่วโมงเนี่ยมันจะขึ้นไป 2-3 พันนะครับผมก็เลยต้องมีเครื่องนี้ไว้วัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารช่วงที่ขับทางไกลแล้วก็ผมตั้งให้เป็นรับอากาศจากภายนอกเข้ามาคันนี้เขาก็รับอากาศภายนอกเข้ามาในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้เอาเข้ามาเต็มที่เลยถ้ารับเข้ามาแบบเต็มที่เนี่ยตัวเลขมันจะต่ำกว่า 1,000 ซึ่งตัวเลขระดับ 1,000 เนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับเวลาที่เรานั่งเครื่องบินเนี่ยเขาจะรักษาค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยให้อยู่ประมาณไม่เกิน 1,400 ppm นะครับในรถคันนี้ที่วันนี้ผมใช้มาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 1,200 ซึ่งตัวค่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยครับที่มันสะสมในห้องโดยสารขนาดของห้องโดยสารก็มีผลนะครับถ้ารถที่เล็กๆหน่อยเนี่ยเราขึ้นไปแป๊บเดียวหายใจออกมาเนี่ยตัวค่ามันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นรถใหญ่ๆแบบนี้มันก็กระจายไปได้ทั่วรถนะครับกว่ามันจะเพิ่มสูงขึ้นยิ่งเรากดรับอากาศภายนอกเข้ามาด้วยมันก็ช่วยลดค่า CO2 สะสมนี้ลงไปนะครับแล้วก็ระหว่างที่เรากดรับอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยผมก็ดูวัดค่า PM ในรถด้วยนะครับนี่ขนาดว่ารับอากาศภายนอกเข้ามาค่า PM ภายในรถอยู่แค่2นะครับเดี๋ยวผมลองวัดค่า PM ภายนอกรถว่าตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับคือในรถเนี่ยเขามีตัวฟิลเตอร์กรองอากาศก็ลดค่า PM 2.5 ได้ดีนี่ผมยกเครื่องวัดออกไปข้างนอกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยตัวเลขขึ้นมา30กว่านะครับก็ถือว่าในรถเขาเนี่ยกรอง PM ได้ดีเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ช่วงที่ขับเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดกลับออกมาที่หน้าจอหลักนะครับเลนด้านข้างเนี่ยมันเป็นเส้นทึบผมว่าน่าจะเป็นไหลทางนะครับเขามีขับไหลทางด้วยแล้วก็รถก็ขับอยู่ใกล้กันนะครับตอนนี้ผมกลัวโอ้ยรถขับชิดมาก ผมต้องหักออกมาก่อนนะครับคือรถเขามีเซ็นเซอร์แหละเว้นระยะห่างกับคันด้านข้างแต่ว่ามันชิดกับคันข้างๆมากเลยนะครับเมื่อกี้แล้วรถเขาก็เว้นระยะห่างไว้แค่นิดเดียวขึ้นโชว์หน้าจอเมื่อกี้แค่40เซนนะครับ
อันนี้ผมกลัวว่าจะไปขูดกับคันด้านข้างก็ขับเองก่อนนะครับกลับมาเปิดระบบนี้ใหม่ไม่มีรถที่ไหลทางแล้วนะครับชอบหน้าจอตรงนี้เลยนะโอ้โหเขาจำลองภาพณเวลานี้นะครับมันเป็นช่วงพบค่ำแล้วมันก็ใกล้เคียงกับแสงด้านนอกตรงนี้เลยนะครับอาจจะพอดีกันเฉยๆนะด้านซ้ายที่ผมมองไปเนี่ยคล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับตอนนี้กี่โมง6 โมง 20 นาทีนะครับแสงอาจจะเริ่มน้อยเขาก็เลยเปลี่ยนท้องฟ้าเนี่ยให้เป็นตอนกลางคืนนะครับจอเขาชัดดีจริงๆเลยนะครับกราฟิกที่ทำมานี่ก็ดูสวยมากเลยข้างหน้านี้เราต้องออกซ้ายนะอันนี้ต้องหักพวงมาลัยเองนะครับเพราะว่ารถตู้คล่อมเลนอยู่ตอนนี้เข้าโค้งรถก็เข้าโค้งให้เรานะครับต้องเพิ่มความเร็วขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมหักหลบรถที่อยู่ไหลทางเนี่ยแล้วกดเปิดระบบใหม่ความเร็วเขาเลยจำไว้ที่30เราต้องเซตความเร็วกลับขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เซตระยะห่างก่อนพอความเร็วสูงถ้าเราเซตระยะห่างไว้ใกล้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปเบรกระยะกระชั้นชิดนะครับต้องเซตไว้ให้ไกลๆหน่อยนะผมชอบตัวระบบช่วยเปลี่ยนเลนของเขานะครับออโต้เลนเชนเนี่ยทำงานได้สมูทดีนะก็มีนิดนึงแหละที่อยากให้แก้ก็คือเรื่องการชะลอความเร็วนะครับที่วันนี้ใช้งาน ACC ช่วงถนนสายเอเชียเนี่ยก็จะเจออยู่เรื่อยๆถ้าเกิดว่ารถเขาขับมาใกล้ๆกับเส้นแบ่งเลนนะครับคันนี้เขาจะชะลอความเร็วแล้วก็ชะลอค่อนข้างแรงไปหน่อยนะครับวันนี้ท้องฟ้าด้านนอกกำลังสวยเลยนะครับก็เลยกดถ่ายให้ดูวิวไปด้วยกันเลยแล้วก็ตอนนี้เราใช้ความเร็วประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับดูค่าความดังเสียงการเก็บเสียงช่วงความเร็วไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับถ้าเป็นความเร็วสักมากกว่า100ขึ้นไปเนี่ยเราจะเริ่มได้ยินเสียงลมที่ดังผ่านทางด้านบนหรือทางกระจกข้างเข้ามานะครับที่ความเร็วต่ำนะครับพอเราขับใกล้ๆแบรีเออร์หรือว่ามีมอเตอร์ไซค์มาใกล้ๆเนี่ยเขาจะเปิดกล้องรอบคันขึ้นมาให้เราดูนะครับแล้วก็จะมีตัวเลขระยะห่างเป็นเซนติเมตรขึ้นมาบอกเราด้วยรถข้างหน้าเข้ามาเมื่อกี้ขึ้นเป็นสีแดงเตือนเราไว้เลยนะครับช่วงกลางคืนนะครับเห็นไฟเลี้ยวของรถคันด้านหน้าแล้วก็มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเต็มเลยตัวภาพจากกล้องเขาเนี่ยผมว่าเขาปรับให้คอนทราสต์มันสูงนะครับแล้วก็ดูเป็นแบบน่าจะเป็น High Dynamic Range นะมันดูค่อนข้างมีมิตินะครับตัวภาพของเขาแต่พอเป็นกลางคืนเนี่ยพอปรับภาพแบบนี้ก็จะมี noise เยอะหน่อยนะครับก็จะเหมือนกันกับตัว G6 เลยนะครับกราฟิกในหน้าจอนี้อย่างสวยนี่ผมพูดกี่รอบแล้ว เห็นไฟหน้าเห็นไฟคันด้านหน้านะครับที่เป็นไฟเลี้ยวอยู่สำหรับใครที่กำลังสนใจ X เผิง X9 อยู่นะครับแวะมาดูได้ที่ X เผิงรามคำแหงได้เลยนะครับตอนนี้เขามีรถมาให้ทดลองขับแล้วนะครับสำหรับ X เผิง X9เข้ามามืดพอดีนะครับเราก็ได้เห็นไฟหน้าด้วยเลยนะแล้วก็มี cornering light นะครับเนี่ยเวลาหักเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยจะมีไฟส่องไปด้านข้างนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะในกล้องน่าจะเห็นนะถ้าเปิดไฟเลี้ยวนี่ยังไม่ติดนะครับแต่ถ้าหักพวงมาลัย
cornering light ขวาซ้ายนะครับไฟหน้าผมว่าสว่างดีมากนะครับเดี๋ยวเราแค่ลองหักหน้าเข้ามาตรงนี้นะครับดูไฟหน้าที่ส่องไปที่กำแพงแล้วก็เปิดไฟสูงดูนะครับสำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับช่วงก่อนที่เราจะขับกลับมาถึงที่ศูนย์เนี่ยก็จะอยู่ที่ 15.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรแล้วก็ 20 กิโลเมตรล่าสุดที่ขับกลับมาจากตรงกิ่งแก้วสุวรรณภูมินะครับที่เราไปชาร์จหัวเว่ยเนี่ยอยู่ที่ 14.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรที่เราขับแล้วเจอรถติดๆนะครับก็ตัวเลข 14 นี่ถือว่าประหยัดดีนะครับแล้วก็ 100 กิโลเมตรสุดท้ายอยู่ที่ 15.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรสำหรับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับพอดีมันรีเซ็ตไปแล้วแต่ว่าตัวเลขมันยังค้างอยู่นะครับประมาณ 16.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรระยะทางที่วันนี้เราขับไปเนี่ย350 กิโลเมตรนะครับทริป A กับทริป B ผมรีเซ็ตไว้ก่อนจะขับออกจากศูนย์ X เผิงถ้าคำนวณจากตัวเลขการใช้พลังงานที่ 16.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรเนี่ยจะขับได้ระยะทางใกล้เคียงกับ WLTP ที่ 590 กิโลเมตรเลยนะครับเราเอา 98 ขนาดความจุของแบตเตอรี่ที่ผมลดลงมาจาก 101 แล้วนะครับหารกับ 16.5 ก็จะได้ประมาณ 590 กิโลเมตรทีนี้ถ้าเราคำนวณเป็นค่าไฟต่อกิโลเมตรนะครับอันนี้ถ้าเปลี่ยนให้เป็นหน่วยต่อกิโลเมตรก็คือ165 วัตต์ชั่วโมงไฟ1หน่วยที่เวลาเราชาร์จเนี่ยก็คือ 1,000 นะครับเราเอา 1,000 หาร 165 ก็จะได้ 6 กิโลเมตรนะครับโดยประมาณทีนี้ถ้าเราชาร์จไฟกับตู้ข้างนอก DC เช่น EV Station เนี่ยหน่วยละ 6-7 บาทก็จะตกประมาณกิโลเมตรละ 1 บาทนิดๆนะครับแต่ถ้าเราไปคำนวณกับค่าไฟบ้านเช่น 4-5 บาทก็จะตกกิโลเมตรละ 70-80 สตางค์นะครับยิ่งชาร์จกับ TOU นะครับที่ค่าไฟอยู่ประมาณ 3-4 บาทยิ่งคันเนี้ยขับได้ระยะทางไกลๆแปลว่าขับไปกลับระยะทางประมาณ 400-500 กิโลเมตรเนี่ยเรากลับมาชาร์จที่บ้านก็ได้ก็ค่าไฟถูกนะครับมาดูไฟรอบๆคันแล้วก็ดูไฟหน้านะครับเรายังไม่ได้รีวิวไฟหน้านะต้องรอมีโอกาสขับทางไกลนะครับแต่ดูแบบนี้กันก่อนนะเท่าที่ดูเนี่ยจากความสว่างของไฟหน้าผมว่าน่าจะทำได้ดีเลยนะครับถ้าต้องไปขับต่างจังหวัดถนนที่มืดๆแล้วมาดูที่ตัวรถกันเลยนะครับตัวไฟDaytime ตรงนี้เด่นมาแต่ไกลเลยนะครับตามดีไซน์ของเขาเลยนะที่ต้องการให้เหมือนแบบหุ่นยนต์นะครับดูความแรงของลำแสงไฟที่ส่องออกมานะครับช่วงนี้ฝุ่นเยอะก็จะเห็นลำแสงชัดหน่อยแล้วก็ที่ประตูด้านข้างเนี่ยผมเห็นว่าถ้าเราเปิดปุ๊บจะมีแสงส่องมาที่พื้นด้วยนะครับเนี่ยเป็นโลโก้ของ X เผิงแต่อีกด้านหนึ่งไม่ติดไม่แน่ใจว่าไม่มีหรือว่าต้องไปเซตเปิดนะครับแล้วก็ลองดูทางด้านหน้าเปิดมาก็ไม่มีส่องลงมานะครับอันนั้นเป็นขีดน่าจะจากไฟด้านหน้านะครับเป็น3ขีดตรงนั้นภายในห้องโดยสารนะครับแอมเบียนไลท์สวยเลยนะครับขึ้นมาจากตรงนี้แล้วก็มีที่ส่องลงมาตรงนี้นะครับรวมถึงบริเวณที่วางเท้าเนี่ยก็มีแอมเบียนไลท์ตรงจุดนี้ก็มีแอมเบียนไลท์ทำให้ห้องโดยสารเนี่ยได้บรรยากาศดีนะครับแล้วก็ที่ตำแหน่งลำโพงนะครับก็มีแอมเบียนไลท์ดูรอบคันกันก่อนนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในอันนี้ที่ไฟด้านหลังนะครับที่โลโก้ X เผิงแล้วก็ลองเปิดด้านหลังดูหน่อยด้านหลังก็จะมีไฟส่องที่เก็บของเฉพาะด้านซ้ายนะครับที่ส่องลงมาตรงนี้แล้วก็มุมมองจากด้านหลังเข้ามาโอ้โหสวยเลยนะครับวันนี้รู้สึกว่าแมลงจะเยอะที่ตำแหน่งตรงนี้ก็มีไฟนะครับที่ส่องลงมาด้านตรงนี้นะครับเดี๋ยวรีบปิดก่อนนะเพราะว่าทำไมวันนี้แมลงเยอะไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปเต็มรถซะก่อนแล้วก็ปึ๊บ
แสงสว่างที่ส่องป้ายทะเบียนเนี่ยไฟสว่างดีนะครับและทำไมมันดูเป็นแฉกๆตามน่าจะตามพลาสติกตรงนี้นะครับเข้ามาดูที่ในห้องโดยสารนะครับบรรยากาศช่วงกลางคืนแล้วก็เบาะสีนี้นะครับบรรยากาศดูดีเลยนะวิดีโอที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นวิดีโอที่บันทึกจากกล้องรอบคันนะครับกล้องด้านหน้าเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด2ตัวนะครับด้านบนป้ายทะเบียนแล้วก็บนกระจกด้านหน้าภาพที่อัดทั้งหมดนี้จะเป็น Full HD 1080p นะครับโดยที่กล้องบนกระจกด้านหน้าเนี่ยจะมีเรคคอร์ดพวกความเร็วเกียร์ที่ใช้เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเปิดไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวมีบันทึกบอกไว้หมดนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้ทดลองในจุดสำคัญที่หลายคนอยากรู้นะครับทั้งค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานณความเร็วต่างๆก็จะเห็นได้ว่าแม้รถจะใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่พอเราใช้ที่ความเร็ว 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยการใช้พลังงานของเขาทำได้ดีมากนะครับผมประทับใจตั้งแต่ตอนที่เป็น Xpeng G6 ละนี่พอเป็นรถ MPV ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ขับช้าๆชิวๆ 80-90 นี่ยังกินไฟอยู่ประมาณ12 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรนี่ถือว่าประหยัดเลยนะครับแล้วก็จากสเปคของเขาเนี่ยที่บอกว่าขับได้690 กิโลเมตร NEDC ถ้าเราใช้งานที่ความเร็ว 80-90 ขับต่างจังหวัดเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถทำได้ใกล้เคียงนะครับถึงแม้จะใช้ความเร็วขึ้นมาที่ระดับ100-120เนี่ย
ยังไงคันนี้ก็สามารถขับได้ที่ระยะทางประมาณ400กิโลเมตรขั้นต่ำนะครับและที่สำคัญคือเขาจัดการพลังงานได้ดีมาพร้อมกับการชาร์จไวนะครับที่ผมได้พาแวะชาร์จดูตามสถานีชาร์จต่างๆซึ่งถ้าเป็นระหว่างการเดินทางระหว่างจังหวัดเนี่ยมีทั้งตู้120 150หรือ180กิโลวัตต์เนี่ยก็เอาคันนี้ไปชาร์จได้สบายๆนะครับถ้าชาร์จคันเดียวก็รับกำลังไฟได้เต็มไปเลยแล้วก็สุดท้ายนะครับที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือหัวเว่ยตัว Ultra Fast Charge นะครับเราได้ลองดูแล้วกำลังไฟขึ้นไปสูงถึง331กิโลวัตต์นะครับก็เกินสเปคมานิดนึงนะครับอย่างน้อยก็ได้ทดสอบให้ดูนะครับตั้งแต่9จนถึง80-90% เลยนะครับก็จะเห็นว่าการรับกำลังไฟของคันนี้ระหว่างที่ชาร์จถ้าแบตเตอรี่เริ่มร้อนเขาอาจจะมีการดรอปกำลังไฟลงนิดนึงแล้วก็พออุณหภูมิเริ่มเย็นขึ้นเขาก็รับกำลังไฟได้กลับขึ้นมาสูงขึ้นนะครับก็โดยรวมนะครับก็ถือว่าประทับใจมากเลยทีเดียววันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลองฟังก์ชันหลายๆอย่างให้ดูนะครับตอนนี้ระหว่างที่ชาร์จเนี่ยเราก็มานั่งรออยู่ในรถอย่างที่บอกนะผมชอบรถตู้นะเวลาที่เราใช้งานรถตู้ไฟฟ้าแล้วต้องไปจอดชาร์จเราได้เบาะดีๆแบบนี้นะครับก่อนหน้าที่ผมจะได้ลองนะครับผมก็แบบแอร์แบบนี้มันจะโอเคเหรอมันจะมาโดนตัวเหรอเพราะว่าเคยใช้รถตู้ที่เราก็สามารถปรับได้นะมันยังไม่ค่อยจะโดนตัวเลยแต่ตัวเนี้ยแอร์เขาแบบกระจายดีนะครับตำแหน่งที่ผมขึ้นมานั่งเมื่อกี้นี่ผม เหงื่ออาบอยู่นะครับระหว่างที่ชาร์จผมก็ไปถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรไปนะนอกจากนั้นเนี่ยลำโพงที่เขาให้มานี่เสียงก็ดังดีนะครับมีทีวีผมยังไม่ได้ลองใช้เลยนะครับนี่5:30แล้วเดี๋ยวก็คงต้องรีบไปคืนรถให้ทันภายในช่วง6:30นะครับก่อนที่เขาจะปิดโชว์รูมหากมีโอกาสได้นำรถมารีวิวอีกครั้งนะครับแบบได้หลายๆวันหน่อยเนี่ยก็จะพาขับทางไกลเส้นประจำของเรานะครับขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ